พาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งความคืบหน้านะคะหลังจากที่ผู้นำของจีนประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเดินทางไปที่ฝรั่งเศสเมื่อวานนี้มีการประชุมไตรภาคีระหว่างผู้นำจีนผู้นำฝรั่งเศสรวมไปถึงเออร์ซูล่า ฟอนเดอร์เลเยนประธานคณะกรรมาการยุโรปบางช่วงบางตอนนะคะเอมมานูเอล มาครงผู้นำฝรั่งเศสบอกว่าการร่วมมือกับจีนในวิกฤตที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยูเครนหรือว่าการค้าการขายเองก็ตามอนาคตของทวีปยุโรปนั้นขึ้นอยู่กับความสามารถในการพัฒนาความสัมพันธ์กับทางการจีนรวมไปถึงเรื่องของการค้าการขายระหว่างยุโรปกับจีนขณะที่สีจิ้นผิงมองว่าจีนกับสหภาพยุโรปควรจะเป็นหุ้นส่วนกันต่อไปไม่ว่าจะเป็นการดำเนินการทางยุทธศาสตร์หรือว่าการพัฒนาต่อยอดส่วนประเด็นเรื่องของการค้าที่มีการพูดคุยหารือกันก่อนหน้านี้หลายคนก็กังวลใจทั้งเรื่องของความสัมพันธ์เศรษฐกิจระหว่างจีนกับยุโรปทางด้านเอมมานูเอล มาครงมองว่าวันนี้ต้องยอมรับว่ายุโรปต้องการปกป้องผลประโยชน์ทางยุทธศาสตร์ของตัวเองในความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจกับจีนแต่ก็จะไม่ลังเลในการตัดสินใจในการปกป้องเศรษฐกิจความมั่นคงของตัวเองด้วยส่วนที่กำลังกังวลใจก็คือทั้งเรื่องของการอุดหนุนราคารถไฟฟ้ารวมไปถึงเหล็กของรัฐบาลจีนขณะที่สีจิ้นผิงย้ำว่าแม้ว่าการผลิตที่เกิดขึ้นที่จีนไม่ได้เกิดปัญหาใดๆก็ตามต่อเศรษฐกิจโลกและก็ย้ำด้วยว่าจีนกับยุโรปนั้นควรจะแก้ปัญหาความแตกต่างทางการค้าด้วยการพูดคุยการปรึกษาหารือแล้วก็ข้อตกลงเรื่องของข้อกฎหมายที่แต่ละฝ่ายนั้นมีความกังวลใจค่ะครับแล้วก็สิ่งที่ทางด้านผู้นำของฝรั่งเศสนั้นกดดันไปที่สีจิ้นผิงนั้นก็คือเรียกร้องให้ทางด้านสีจิ้นผิงนั้นไปเจรจาพูดคุยนะครับกับทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเพื่อที่จะยุติสงครามที่กำลังเกิดขึ้นอยู่กับยูเครนในเวลานี้แล้วก็อีกประเด็นใหม่ที่มีการพูดคุยนั้นก็คือว่าทางด้านเอมมานูเอล มาครงนั้นอยากจะให้มีการหยุดยิงช่วงจัดแข่งขันกีฬาโอลิมปิกแล้วก็ทางด้านสีจิ้นผิงนั้นรับหลักการนี้นะครับว่าในช่วงที่มีการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกนั้นรัสเซียกับยูเครนนั้นไม่ควรที่จะมีการใช้อาวุธตอบโต้กันไปมานะครับคุณผู้ชมครับจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างรัสเซียกับยูเครนมาดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นใกล้กับบ้านเรากันบ้างนั่นก็คือพื้นที่ทะเลจีนใต้นะครับล่าสุดมีการรายงานข่าวนะครับว่าฟิลิปปินส์กับสหรัฐนั้นมีการฝึกซ้อมยิงขีปนาวุธและกระสุนปืนใหญ่ที่ชายฝั่งของจังหวัดอีโลโคซูทางตอนตกเฉียงเหนือของเกาะลูซอนภายใต้สถานการณ์จำลองนะครับว่าจะมีการรุกรานของศัตรูซึ่งกำลังพยายามยกพลขึ้นบกบริเวณชายฝั่งการซ้อมดังกล่าวนั้นเป็นการซ้อมประจำปีที่ชื่อว่าบาลิกาตันหรือว่าเคียงบ่าเคียงไหลซึ่งเปิดฉากมาตั้งแต่วันที่ 22 เมษายนนะครับแล้วก็จะไปสิ้นสุดวันพรุ่งนี้ 8 พฤษภาคมแม้ไม่มีการพาดพิงว่าประเทศใดประเทศหนึ่งอย่างเจาะจงแต่ว่าการซ้อมรบบาลิกาตันปีนี้เกิดขึ้นท่ามกลางบรรยากาศความตึงเครียดในรอบหลายปีระหว่างฟิลิปปินส์กับจีนจากความขัดแย้งในพื้นที่ทะเลจีนใต้ขณะที่กระทรวงการต่างประเทศของจีนนั้นก็วิจารณ์การซ้อมรบบาลิกาตันมาโดยตลอดบอกว่านี่เป็นการบ่อนทำลายแล้วก็เตือนฟิลิปปินส์เกี่ยวกับเสถียรภาพด้านความมั่นคงในพื้นที่จากการปล่อยให้บุคคลภายนอกมาแสดงบทบาทกระตุ้นการเผชิญหน้านอกจากนั้นฟิลิปปินส์และสหรัฐก็จะเริ่มการฝึกซ้อมลาดตระเวนทางเรือร่วมกันในทะเลจีนใต้อย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 2566 ครับประเด็นเรื่องของจีนแล้วก็ฟิลิปปินส์นะคะข้อถกเถียงบริเวณสันดอนบูโรในทะเลจีนใต้นั้นเป็นประเด็นข้อพิพาทแล้วก็มีการเผชิญหน้ามาโดยตลอดอย่างล่าสุดคือ 30 เมษายนที่มีการรายงานข่าวไปว่าทางการฟิลิปปินส์มีการประท้วงการที่ทางการเรือหรือว่าเรือของจีนใช้ปืนใหญ่น้ำยิงใส่เรือของฟิลิปปินส์ประเด็นเรื่องนี้นะคะผู้สื่อข่าวไปเจอกับผู้นำฟิลิปปินส์ไบรบดีเฟรดินานด์ มาโกส จูเนียร์ก็เลยสอบถามว่าฟิลิปปินส์จะมีการใช้ปืนใหญ่น้ำบนเรือยามฝั่งเพื่อเป็นการตอบโต้จีนหรือไม่ผู้นำฟิลิปปินส์ตอบว่าจะไม่มีการใช้วิธีการแบบนี้เพราะว่าไม่ต้องการที่จะให้เกิดความตึงเครียดแล้วก็ที่สำคัญคือไม่ต้องการที่จะใช้ยุทโธปกรณ์ใดๆในเชิงรุกทำให้เกิดความตึงเครียดในทะเลจีนใต้ขณะที่โฆษกของกระทรวงต่างประเทศจีนนะคะออกมาตอบโต้ระหว่างงานแถลงข่าวบอกว่าฟิลิปปินส์ควรที่จะหยุดเผยแพร่ข้อมูลที่ชี้นำให้กับประชาคมระหว่างประเทศในทางที่ผิดถ้าฟิลิปปินส์ต้องการที่จะคลายความตึงเครียดที่เกิดขึ้นในทะเลจีนใต้จริงๆหรือว่าแก้ปัญหาข้อพิพาทจริงๆควรจะหยุดส่งเรือไปยังเรือที่ฟิลิปปินส์มีการนำไปไว้เกยตื้นเมื่อปี 1999 เพราะว่าทางการจีนมองว่าการที่ฟิลิปปินส์นำเรือไว้ตรงนั้นเป็นการอ้างสิทธิ์ของฟิลิปปินส์ในบริเวณสันดอนสกาโบโรในทะเลจีนใต้ค่ะครับนี่ฮะก็เป็นการเผชิญหน้ากันก่อนหน้านี้นะฮะแล้วก็เผชิญหน้ากันหลายรอบด้วยนะครับสำหรับพื้นที่สันดอนสกาโบโรนะครับหรือว่าสันดอนโทมัสที่2ที่มีการเอาเรือซานรามาเรไป จมเอาไว้ไปเกยตื้นเอาไว้ที่นั่นแล้วก็มีการส่งกองกำลังต่างๆเข้าไปประจำอยู่บนเรือนะครับคุณผู้ชมครับ
ไปดูอีกฝักหนึ่งนั่นก็คือเพื่อนบ้านของประเทศไทยก็คือเมียนมานะครับเมื่อวานนี้มีการรายงานข่าวว่ากองทัพอารักันกองกำลังติดอาวุธกลุ่มชาติพันธุ์ในเมียนมานั้นออกมาเปิดเผยนะครับว่าพวกเขาเข้ายึดหน่วยบัญชาการทหารในรัฐยะไข่ทางตะวันตกของประเทศและควบคุมตัวทหารฝ่ายรัฐบาลได้หลายร้อยคนด้วยกัน มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ